ครับสวัสดีครับลุงสันเมืองเนือครับผมมื่อนี้ครับลาดลีครับตอนนี้กำลังโอ้โหตอนนี้กำลังสิไปสั้นตอกกันนะครับว่าหมายลาดบุรีเนี่ยสิหมานบอลนะครับโหทางระบากลำบนทะเลเกินครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปเบิ้งจุดหมายนะครับว่าเฮาสิสั้นตอกตรงไหนนะครับลุงสันเมืองเนือตั้งแต่เฮ็ดคลิปมากะบอกเคยเบิ้งทุกช่องที่สั้นตอกนะครับแต่ว่าช่องลุงสันเมืองเนือเนี่ยบอกเคยสั้นตอกนะครับเดี๋ยวมื้อนี้สิลองสั้นกันดูว่ามันสิเข้าบ่แล้วครับครับพี่น้องตอนนี้ยังบ่ทันสั้นตอกมาหยามมันก่อนครับเงยยังเงยยังฮะไงวะโอ้โหไปบ่ได้ครับพี่น้องโอ้โหเดี๋ยวครับไปลงข้างล่างก่อนพี่น้องได้เบื้องตัวก็น่ะคือว่าติดโอ้งามนี่หวะสวยสวยงามจะสวยงามจะใสเลยครับใช้ได้โอ้ดังเสียโอ้ยไอ้ต้งสนามบอลตัวเนี่ยต้งสนามบอลฉายาเนี่ยปริญญาหาหนูครับแล้วก็ต้งสนามบอลครับครับพี่น้องตอนนี้กำลังเห็นหนูครับเห็นหนูแลนก็สันต่อครับว่ามันสิเขาบ่นะครับผมเดี๋ยวตอนนั้นเขามาผมสิทายเบิ้งนะครับปิดไฟโอ้ยจะเปิดไฟนังเอาทายได้ฮะมันบ่อยมันเขาครับเดี๋ยวจะเปิดไหมครับพี่น้องเขามาแล้วครับเขามาแล้วครับพี่น้องตอนนี้กำลังหนูเขามาหลายตัวแล้วครับ3-4ตัวครับแต่เดือนมันหงายครับผมเดี๋ยวตอนยิ่งได้แล้วผมสิไปถ่ายที่นึงนะครับยามนูนครับสั้นต่อเขามาเราไม่เดือนหงายครับผมฮะเอานี่มองนึงว่าอะไรดิสั้นต่อเอาก็นะโอ้โหเฮ้ยพี่น้องเอ้ยใหญ่ดิไม่งั้นอีงาปูก็อยู่แต่นี่พี่มาถ่ายจับหางดิถือขาจับหางจับบนเรือเป็นหางอะไรจะตายมีวัวที่นี่เดี๋ยวตายจับไปเลยจับว่าทิ้งไว้มีปฏิกิริยาเฮ้ยเร็วอันนี้มาตายเว้ยไงวะโอ้หน่อยฮะอากาศดูโอ้ว่าคือมันห้องพูดวะไหนตัวไหนเดี๋ยวมึงกันนะโดนไหมแมงวะมาสั้นตอกมายามหนูพร้อมมาที่นี่บริษัทโอ้โหไอ้ตรงดักคนนี้จับพงยังไงเจ้าเอาเข้าไหมไม่เอาพี่น้องเอ้ยสั้นตอกเข้ามาครับเดือนหงายครับพี่น้องเข้ามา3-4ตัวแล้วผมนั่งนี่ผมบ่เคยนะครับครั้งแรกในชีวิตนะครับแรงขวบข้าวมาแต่มันถอยกลับครับยิงบ่ทันครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งช็อตหนานะครับว่าเดี๋ยวฮะถือว่าเดี๋ยวสั้นตอกเดี๋ยวไปเบิ่งกันหมายหนาเนาะครับมานี่ยามกลับกันครับไปโอเคอยู่เด้เนี่ยครับสูตรโป่งพี่บ้าครับหัวหน้าว่าพี่บ้าอ๋อทั้งสั้นตอกทั้งดักล่วงบัดที่นี่บ่ต้องสั้น
ว่าตัวเจอโต่งรับพง โอ้โหนี่พันโต้งปริยาหาหนูนะครับฉายาโต้งสนามบอล มีหนึ่งยาด้วย ผม เบิ่งกันต่อพี่น้อง ล้างพักกันนี่ เปิดแฟลชได้แล้วครับอาจจะชัดนะครับตัวนี้ ลูกกระเบียบอกนะ ครับพี่น้องนี่ยามไม้แรกนะครับตึกตัวนี้ เอาลูกกระเบีย โอ้โห ลูกกระเบียพันอีงาบด้วยนี่เอาอยู่ เอา วะ แล้วลูกอีสานนะมึงเนื้อะ ลูกกระเบียพัน โอ้โหโอ้กลับจากหลังเนี่ยใส่สั้นตอกไหม โอ้ยสันมันบ่มันสันมัน เดินหงายครับพี่น้อง เอาของเจ้านี่แหละเมื่อกี้ เฮ ได้เมื่อกี้ ้ยเฮ้ยสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับพบทหารสิ ไปนับกล่องให้เบิ้งซื้อให้ไทยคลิปให้เขาเบิ้งว่าเขาหยามมาแล้วนะ อ๋อ นี่รอบแรกนะครับ หมายเรา ไม้แรกไม้แรกด้วยนะ เพิ่งเจอตัว โอเคเดี๋ยวไปเจอกันไม้หนาครับผม ไปนะผมยังมาหยามด้วยนี่ ใหญ่ไหม 2 นิ้ว โอ้ไอ้ห่า อันนี้ของเขา ร้อยก็2 นิ้วก็บอกอยู่ อุ้ยตามนี่เลยว่ะ ลูกหนู ฟังอยู่ด้วย ไปดูกันหน้าครับผมเอาเข้าไหม ไหนล่ะ ฮะ ไหนไปไหน โอ้ยเดี๋ยวลงไปเจ้าสิจริงเด้เดี๋ยวให้บอกไอ้ตรงลงไป เรามันอยู่ตรงไหนกลับอ่ะ ข้างล่างกันนะไปชมกันต่อเลยครับเมื่อนี้มากันหลายคนครับผม ทั้งพันใหญ่พันหน่อยครับเป้าหมายคือว่าสั้นตอกติดบ่ติดบ่ฮู้ครับ นี่เดี๋ยว ข้างในนี่ นี่เดี๋ยวเบิ่งอันหน้าดีกว่า ข้างใน เบิ่งเอา โอ้ยเจ้าใส่ผมหูก็ลงเลย เอาคนหนึ่งใส่คนหนึ่งเบิ่งเนาะสไตล์ลุยสานเมืองเนื้อฮะ งง เฮ้ยบ่ได้อยู่สูงขนาดนั้นหรอกบ่ได้อยู่ต่ำขนาดนั้นหรอก โดนวะว่าเห็นมันใส่อะไรวะนี่ ติดไหม ใหญ่ไหม ดักที่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวมันดีดเดี๋ยวมันดีดเด้ ดักก็เป็น บ่เอ้ยบ่แม่นจังซั่น เอา เดี๋ยวให้บอกไอ้โต้มาดัก เกี่ยวปลดไว้ก่อน ใส่เบิ่งตัวหนูก่อน ฮะ ดูตัวหนูก่อนดิเดี๋ยวนั่นล่ะถูกต้องละ เขาเดี๋ยวสินเขามาหาสินเขา โอ้โห ว่าแม่นนี่นี่ เฮ้ยเอาน้ำหอมเขานี่ อย่างอีกอ่ะต้องไป คือกัน หอม คือกันเดี๋ยวสิเอาเดี๋ยว เหมือนกันอ่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยติดอีกแล้วครับผม ที่ไหนก็หมด ฮะ เราห่วงเดี๋ยว ห้องแตกเซาๆอยู่ครับพี่น้อง ซ้ำอะไรด้วยนี่ ได้ ลาดลีครับลาดลี ไม่โดน มาดูดินี่ถ่ายคลิปอยู่นะ ไหนอ่ะ ดูสิ ดักไว้ไหน โอ้โหพานต้องดู โอ้โห เอาเขาไหม ดักไว้โอ้ ไม่ติด ไม่มี ไม่ติดครับผมเดี๋ยวดูหน้าครับไปเนาะ ได้ละนี่อีกอันหนึง เหลืออีก2อันอ่ะหนูยังไม่ออก เฮ้ย ไม่ได้ นี่มันเป็นรถ ไหน แวบๆอยู่นี่นี่นะไหน ยังอีกอันหนึงหนูมันต้องใส่หมาหนูเดินหงายฮะ พูดถึงห่วงตอนเดือนใดเดือนลงงมได้ฟังผม ไปสั้นตอกวะล่ะตรงนี้มั้ง ไหน นั่นแหละตรงนั้นแหละดูดิ เหมือนเดิม ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูกันหมาหน้าครับผม มาไหนให้ หมดแล้ว